3หุ้นสำหรับเดือนมกราคม2567นี้ที่เรียกได้ว่าราคาถูกกิจการดีและจ่ายปันผลสูงกว่า 5% มันจะมีหุ้นอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะหัวข้อที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ใครต่อใครหลายคนได้รับรู้กันนะว่าผมมีทำซีรีส์ที่เราจะพูดเกี่ยวกับหุ้นนะครับในแต่ละเดือนที่ผมมองเห็นแบบไวๆเพื่อมาแชร์และแบ่งปันตรงนี้กันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับและแน่นอนถ้าเกิดว่าใครติดตามมาเรื่อยๆผมก็เชื่อครับว่าหลายคนเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจประเมินแล้วก็เข้าไปซื้อในแบบฉบับเวอร์ชันของคุณถ้าใครที่ได้กำไร จากตรงนั้นกันไปก็ยินดีกับคุณด้วยแต่ถ้าใครที่ขาดทุนอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับการลงทุนมันเป็นเกมระยะยาวแล้วมันก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันอย่าลืมกลับไปมองการประเมินส่วนตัวของคุณกันให้ดีนะครับผมแล้วก่อนที่เราจะไปคุยกันในรายละเอียดของคลิปนี้กันนะครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะครับการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับตัวผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและผมมีข่าวดีที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในที่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมกำลังมีทำกลุ่มเกิดขึ้นนะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับมันเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่าห้องลับนักลงทุนนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยผ่านช่องทาง Zoom นะครับเจอกันสดๆสัปดาห์ละครั้งก็จะมาแชร์และแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนไปจนถึงการคัดหุ้นในเวอร์ชันของผมเพื่อมาแชร์และแบ่งปันในกลุ่มนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนี้ถามตอบกันสดๆเจอตัวกันสดๆครับก็ทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่ากลุ่มลับนะครับผมแต่แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่คุณอยากจะรับรู้ข้อมูลตรงส่วนนั้นในส่วนของห้องลับนักลงทุนผมก็จะทำการบันทึกเรคคอร์ดแต่การบันทึกเรคคอร์ดนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะถูกเอามาแชร์นะครับแบบดีเลย์หน่อยเนาะไม่ได้แบบเรียลไทม์ทันทีครับแล้วการแชร์นั้นก็จะถูกแชร์ในสัปดาห์เดียวกันเนี่ยแหละแต่ว่าแชร์ในกลุ่มห้องเรียนวงในซึ่งวิธีการที่ง่ายมากๆครับถ้าคุณอยากจะเรียนรู้ห้องเรียนวงในสามารถสมัครเป็น Membership นะครับในช่องทางยูทูบตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับค่าสมัครรายเดือนเพียงแค่200 บาทต่อเดือนถ้าสนใจก็สมัครเป็น Membership ได้เลยนะครับเลือกได้2ทางนะครับ1คือเป็น Membership จ่ายเดือนละ200 บาทเท่านั้นนะครับในช่องทางยูทูบตรงนี้กับส่วนที่2คือเข้ากลุ่มห้องลับนักลงทุนกันได้เลยนะครับลองเลือกกันดูนะครับระหว่างห้องเรียนวงในหรือห้องลับนักลงทุนแล้วแต่คุณเลยนะครับย้อนกลับมานะครับในตอนต้นคลิปผมได้พูดนะครับว่าวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันนะครับ3หุ้นที่เรียกได้ว่าราคาค่อนข้างถูกที่สำคัญนะครับกิจการก็ดีใช้ได้แล้วก็จ่ายปันผลสูงกว่า 5% 3หุ้นตัวนั้นสำหรับเดือนมกราคมตอนนี้มันจะมีหุ้นอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวเราจะลองมาฟังกันนะแต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนหรือซื้อหุ้นรายตัวใดตัวหนึ่งอย่างที่ผมพูดถึงในคลิปนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยโอเคตอนนี้นะผมเปิดกราฟในส่วนของ Set Index กันขึ้นมานะครับโดย Time Frame ที่ผมใช้อยู่จะเป็นส่วนของ Time Frame Week นะครับโดยแน่นอนครับ3หุ้นที่เราพูดถึงมันจะมีหุ้นอะไรอยู่บ้างวิธีการที่ง่ายมากๆเลยนั่นคือคุณก็เข้าไปที่เว็บไซต์สยามชาร์ต .com นะพอคุณเข้าไปที่สยามชาร์ต .com ปุ๊บตรงนี้จะมีคำว่า Stock เนาะให้คุณมากดคลิกที่คำว่า Stock List ตรงนี้นะครับพอมากด Stock List เสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันจะเป็นลักษณะประมาณตามภาพที่ผมแชร์อยู่ในตอนนี้เนาะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำนะครับให้เลื่อนมาทางขวานิดนึงนะครับมันจะมีคำว่า Magic 1เนาะซึ่งตรง Magic 1เนี่ยมันจะมีคำอธิบายนะว่าเป็น Magic Formula Rank Score นะครับโดยเขาใส่เงื่อนไขในลักษณะที่ว่า PE ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับแล้วก็ ROE เนี่ยก็คือยิ่งสูงยิ่งดีด้วยเช่นเดียวกันให้คุณนะครับทำการกดคลิก1ทีไม่พอครับมันจะเป็นปุ่มสีเขียวอย่างนี้นะครับพอเป็นปุ่มสีเขียวเสร็จปุ๊บให้กดคลิกอีก1ทีครับจะกลายเป็นปุ่มสีแดงตามภาพลักษณะแบบนี้ซึ่งพอมาไล่ดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไล่เรียงให้คุณแล้วครับนั่นคือหุ้นที่ถูกเรียงจากเงื่อนไขว่า PE ต่ำนะครับแล้วก็ ROE สูงด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเขาเรียงตาม ROE สูงก่อนแล้วก็เอา PE ต่ำเนี่ยเข้ามาเป็นเกณฑ์ประกอบควบคู่กันด้วยกันนั่นเองนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมจะเลือกมาเฉพาะแค่3หุ้นเท่านั้นนะครับ3หุ้นนั้นมีอะไรบ้างเงื่อนไขของเราอย่างที่บอก PE เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีความถูกนั่นเองนะครับในขณะที่ ROE เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ากิจการนั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งอยู่แน่นอนนะครับในปัจจุบันณตอนนี้นั่นเอง
แต่แน่นอนครับผมบอกว่าปันผลเนี่ยจะต้องจ่ายสูงกว่า 5% ด้วยเช่นเดียวกันเราก็จะมามองที่ตัว yield ตรงนี้นั่นเองโดยหุ้นตัวแรกที่เขาโชว์ขึ้นมาคือ TMC เราจะเห็นชัดเจนนะว่า PE อยู่ 3.66 ถือว่าถูกเลยนะครับเบื้องต้น ROE เนี่ยสูงเลยนะครับ 41% กันเลยแต่ yield เนี่ยไม่มีตัวเลขผมถือว่าไม่ได้จ่ายถ้าไม่ได้จ่ายตัวนี้ผม next เลยนะข้ามไปเลยครับหุ้นตัวถัดมาที่เรามาดูคือหุ้น MFEC นะครับ MFEC เนี่ยเขาบอก PE อยู่ประมาณ 3.5 เท่านะครับ ROE 34% ก็ไม่น้อยนะครับ yield อยู่ที่ 6.4% เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าหุ้นตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาลองดูนะครับตัวหุ้น MFEC ตัวนี้เนี่ยจะเน้นไปที่งานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเนาะคุณก็ไปเจาะรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนะในส่วนของบริษัทอาจจะไปอ่าน56-1หรือใดๆก็ว่ากันไปเนาะผมถือว่าหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เราเอามาเริ่มต้นพิจารณากันพอเรามาดูในส่วนของงบการเงินราคาปัจจุบันของหุ้น MFEC ตอนนี้อยู่ที่6.35 บาทนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับถ้าเรามาดูในส่วนของช่องรายได้นะครับช่องรายได้ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณตีเลขกลมๆ4,800เนาะ4,800 ล้านนะครับถ้า3ไตรมาสตรงนี้4,800ไตรมาสหนึ่งก็ประมาณ1,600 4ไตรมาสน่าจะมีสัก6,400จะถือว่ามากกว่าปีที่แล้วและแนวโน้มก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่าดูน่าสนใจนะครับในขณะที่กำไรสุทธินะครับแน่นอนที่สุดครับในปัจจุบันนี้ครับจะเห็นว่าวิ่งขึ้นมาถึง710เลยเนาะก็ปีนี้ยังไงก็มากกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนทั้งตัวเลขรายได้และตัวเลขกำไรแนวโน้มโตขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยตลอดตัวเลข ROE ที่เมื่อกี้เราดูจะเห็นว่าก่อนหน้านี้มันวิ่งอยู่ประมาณ 10% เนาะแต่ตอนนี้ดีดขึ้นมาถึง34ก็ไม่รู้ว่ากำไรตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นกำไรพิเศษเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เพราะถ้าคุณดูตัวเลขนี้ครับตรงนี้ครับกำไรขาดทุนจากกิจกรรมอื่นวิ่งมาเกือบ700เลยเนาะก็ถือว่ามีตัวเลขอื่นเข้ามาเกี่ยวอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณหักตัวนี้ไปแสดงว่ากำไรปีนี้จริงๆอาจจะแค่40ล้าน30-40 ล้านก็ถือว่าดรอปลงไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับแปลว่าในมุมมองส่วนตัวของผมถ้าเราคิดจากตรงเนี้ยกราฟมันควรจะต้องหดลงไปเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นยังไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญมันอยู่ที่ PE ตอนนี้อยู่ที่3เท่าก็ถือว่าค่อนข้างถูกพอสมควรเลยนะครับในขณะที่ Price to Book Value เนี่ย1.07ใช่ไหมก็ถือว่าถูกอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าตัวเลขสูงสุดของเขาที่เขาเคยไปอยู่ประมาณ2.54เท่านะครับแล้วก็ปันผลปัจจุบันจ่าย 6.3% ก็ถือว่าโอเคนะค่อนข้างสูงเลยนะครับถ้าเรามาดูในส่วนเพิ่มเติมของกราฟกันหน่อยนี่คือกราฟ MFEC นะครับตรง MFEC เนี่ยเส้นที่คุณกำลังมองเห็นอยู่ในตอนนี้คือเส้น EMA 200นะครับที่เป็นเส้นสีเขียวตรงนี้สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นคืออะไรครับผมสังเกตเห็นอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราทำการซื้อนะครับซื้อหุ้นตอนที่มันอยู่ใต้เส้น EMA 200ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือดูเหมือนเราจะมีโอกาสที่ได้เปรียบเกิดขึ้นเพราะราคาหุ้นดีดขึ้นไปนะครับเหนือเส้น EMA 200แล้วก็สร้างกำไรเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับช็อตนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ครับโอ้โหมีรอบให้คุณซื้อหลายรอบเลยนะแล้วก็เกิดการดีดตัวขึ้นไปแต่รอบนี้ดูเหมือนว่าดีดตัวแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะไม่ได้ดีดตัวรอบใหญ่เหมือนรอบก่อนหน้านี้นะครับช็อตนี้ก็เหมือนกันนะครับโอ้โหมีรอบให้คุณซื้อเทียบเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณได้ถือเนี่ยยาวเลยนะครับอานั่นหมายความว่ายังไงครับผมเลยมองภาพว่าณตอนนี้นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยตอนนี้มันอยู่ใต้ในส่วนของเส้น EMA 200เนาะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นโอกาสให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็อาจจะต้องลองไปพิจารณากันดูเอานะครับว่าคุณแฮปปีที่จะเข้าลงทุนกับหุ้นตัวนี้หรือเปล่าเราได้กันแล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวแรกคือหุ้น MFEC นะครับหุ้นตัวถัดมานะครับที่ผมมองภาพนะครับก็คือ KBS บางคนอาจจะไล่ KBS แต่ KBS เนี่ยถ้าคุณมาคลิกดูจะเห็นว่าน้ำตาลนะมันเป็นหุ้นน้ำตาลซึ่งพอเป็นหุ้นน้ำตาลต้องบอกคุณก่อนว่าผมจะไม่ค่อยสนใจหุ้นตัวนี้สักเท่าไรนะครับในส่วนของน้ำตาลเพราะเราถือว่ามันเป็นส่วนของโภคภัณฑ์นั่นเองเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตตัดทิ้งนะครับสำหรับมือใหม่เนาะเราตัดทิ้งตรงนี้กันไปก็แล้วกันนะครับหุ้นตัวถัดไปครับคือหุ้นประกิตตัวนี้นะครับแน่นอนครับปัจจุบัน PE ของเขาอยู่ที่ 2.56 เท่าเนาะในขณะที่ ROE อยู่ที่ประมาณ28เท่าก็สูงอยู่ Yield เขาวิ่งอยู่ประมาณ9%นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับโดยต้องบอกว่าหุ้นประกิตตัวนี้ถ้าคุณไปเช็กตัวข้อมูลบริษัทเพิ่มเติมกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่บริษัทตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็น Holding Company เนาะแล้วก็มีการลงทุนในธุรกิจแนวโฆษณาเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือเป็นกลุ่มมีเดียนั่นเองนะซึ่งแน่นอนครับผมก็ถือว่าถ้าเกิดสมมุติเรามาไล่ดูในส่วนของงบการเงินของบริษัทกันนะก็จะเห็นว่าหนี้สินเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเขาน้อยนะแสดงว่า DE ratio เขาไม่ค่อยเยอะเท่าไรก็ดูน่าสนใจเหมือนกันเนาะหนี้ไม่ค่อยเยอะรายได้ตอนนี้เนี่ย651ล้านจะถือว่าโอ้โฮโตขึ้นมากกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอน
นะทั้งที่ปีก่อนๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างทรงๆเนาะเจอพิษโควิดกันนะกำไรสุทธิของเขานะปัจจุบัน261ล้านปีก่อนติดลบนะครับผมตรงนี้คุณอาจจะต้องมานั่งพิจารณาดูนิดหนึ่งนะว่าเฮ้ยคุณแฮปปีกับบริษัทตัวนี้หรือเปล่านะครับเพราะดูเหมือนว่าภาพที่ออกมาคือกำไรของบริษัทมันติดลบเนาะจากกิจกรรมอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่ง recheck กันนิดหนึ่งนะว่าไอ้ส่วนอื่นตรงเนี้ยมันคืออะไรยังไงนะเพราะดูเหมือนว่ากำไรขาดทุนจากกิจกรรมอื่นปีนี้ก็ยังมีนะ94ล้านที่โผล่เข้ามาด้วยหักลบตรงนั้นกันไปนะครับก็ต้องลองไปสืบค้นข้อมูลกันดูนะครับ ROE ปีนี้ค่อนข้างสูงนะทั้งที่อดีตเนี่ยวิ่งอยู่แค่หลักเดียวเท่านั้นแต่ตอนนี้ขึ้นมาถึงเกือบ30%กันเลยทีเดียวคุณก็ต้องไปหาข้อมูลดูนะว่าไอ้กำไรตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่กำไรปีเดียวหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ PE ในปัจจุบันถือว่าถูกมากๆมันว่าถูกมากๆนะ2เท่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะถูกไปตลอดกาลหรือเปล่านะครับเพราะว่า Price to Book Value คุณสังเกตดิมันวิ่งอยู่ 0.66 เท่าซึ่งก่อนหน้าก็วิ่งอยู่ประมาณ 0.6 เท่าโดยตลอดมีปีที่แล้วที่ดีดขึ้นมา 0.9 เท่านะครับปันผลตอนนี้ 9% นะครับซึ่งแน่นอนครับตัวเลขปันผลของเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงมาโดยตลอดนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟตัวนี้นะครับชัดเจนมากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาดูตัวเส้น EMA 200เนี่ยเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าถ้าคุณซื้อหุ้นตัวนี้ตอนที่มันอยู่ใต้เส้น EMA 200เนาะจะเห็นว่ามันมีโอกาสตอนที่หุ้นดีดขึ้นมานี่ครับดีดขึ้นมาเกิดขึ้นเช่นเดียวกันรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะถ้าคุณได้ถือครองเนี่ยหุ้นก็จะดีดตัวขึ้นมายาวๆเลยนั่นเองนะครับในปัจจุบันเนี่ยผมเลยมองภาพว่าถ้าเกิดใครอยากจะเข้าซื้อหุ้นตัวนี้ก็ต้องใจเย็นๆติดตามพื้นฐานกันไปก่อนนะติดตามตัวกิจการกันให้ดีนะครับแล้วคุณอาจจะรอให้หุ้นตัวนี้เนี่ยมันเกิดการย่อตัวลงมาอยู่ใต้เส้น EMA 200อีกสักทีหนึ่งก่อนก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็ต้องลองไปพิจารณากันดูอีกทีนะครับผมใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบร้อนครับกับการซื้อหุ้นคุณเก็บเข้า watch list ของคุณไปก่อนก็ทำได้เช่นเดียวกันและนี่ก็คือหุ้นตัวที่2ครับก็คือปกิจโฮลดิงนั่นเองหุ้นตัวถัดมาที่เรามาดูครับคือ Sasco นะครับซึ่งแน่นอนครับหลายคนคุณก็รู้ดีอยู่แล้วนะว่า Sasco เนี่ยเขาก็ขายน้ำมันด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตนะผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มโภคภัณฑ์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมือใหม่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะสำหรับมือใหม่ในส่วนนี้หรือหุ้นลานนาเองก็เช่นเดียวกันตัวนี้ก็ยุ่งเกี่ยวกับถ่านหินด้วยเหมือนกันมือใหม่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะครับตัวถัดไปครับ FNS นะครับซึ่งแน่นอนครับตัวนี้เกี่ยวกับในสายการเงินด้วยนะครับโอเคซึ่งเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่า PE เขาอยู่ 2.27 เท่านะครับ ROE เนี่ย 24% ก็ถือว่าสูงแต่ Yield ของเขานั่นคือปันผลในปีปัจจุบันไม่ได้ถึง 5% เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ผมตัดทิ้งกันไปก็แล้วกันนะครับเพราะถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ในส่วนของปันผลนะครับหุ้นตัวถัดมาครับคือตัวนี้ครับ Britannia นะครับซึ่งแน่นอนครับตัวนี้เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะ PE ปัจจุบันอยู่ที่ 4.88 เท่านะครับในขณะที่ ROE ตอนนี้ 31% ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับถ้าซื้อตอนนี้ได้ปันผลถึง 8.4% ก็ค่อนข้างสูงเลยพอสมควรตรงนี้ก็ต้องลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าคุณจะแฮปปีกับหุ้นตัวนี้หรือเปล่านะครับโดยแน่นอนครับ Britannia ตัวนี้ครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 8.60 สตางค์ซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณดูในส่วนของ DE ratio ปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ2เท่าใช่ไหม2เท่านิดๆนะครับแต่ในอดีตเนี่ยเขาหนักกว่านี้นะครับเท่าที่เราดูนะครับเขาก็เคยวิ่งอยู่ประมาณที่6เท่านะครับ DE ratio ตอนปีโควิดเนาะแล้วก็หลังโควิด1ปีเนี่ยก็อยู่ประมาณ1เท่ากว่าๆเนาะก็ดูเหมือนว่าทำได้ดีในตอนนั้นปี65เนี่ยก็ยังอยู่ประมาณ1เท่ามีปีนี้เนี่ยโหดขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ2เท่านั่นเองตัวเลขรายได้ของเขาเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 4,600 ล้านเนาะก็ตีเลขกลมๆเนี่ยปีละประมาณ 1,500 ล้านนะครับแปลว่าจบสิ้นปีนี้ก็คาดว่าอาจจะมี 6,000 ล้านนะก็ถือว่าทรงๆเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่แนวโน้มมากขึ้นนั่นเองในขณะที่ตัวเลขกำไรสุทธิของเขาเนี่ยออกมาอยู่ที่ประมาณ 1,093 ล้านนะครับถ้าตีเลขกลมๆต่อไตรมาสก็ประมาณ300ใช่ไหมผมก็เลยมองภาพว่าตอนนี้น่าจะมีสักประมาณ 1,300 นะครับ 1,300 ถึง 1,400 ก็จะเห็นว่าทรงๆนะอาจจะแนวโน้มดร็อปลงแต่ก็ยังถือว่าไม่ได้แย่จนเกินไปตัวเลข ROE ของเขาวิ่งเฉลี่ยเนี่ยโอ้โฮ 30% นี่เป็นเรื่องธรรมดาสบายๆมากๆเลยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับในขณะที่ PE ปัจจุบันของเขาอยู่ที่ 4.87 เท่าโอ้โฮถูกมากๆเลยนะในช่วงแบบข้อมูลที่เรามีนะ Price to Book Value ปัจจุบัน 1.4 เท่าเช่นเดียวกันในอดีตเขาเคยสูงที่ตัวเลขของเขาที่สูงๆอยู่ที่ 2.32 เท่านะครับในขณะที่ตัวเลขปันผลเนี่ยเพิ่งจ่ายในส่วนของปีนี้นะ 8.38% ก็ไม่รู้นะว่าจะจ่ายได้แค่ปีเดียวหรือเปล่าสำหรับใครที่จะลงทุนหุ้นตัวนี้คุณก็ต้องชั่งน้ำหนักกันดูให้ดีนะเพราะว่า History มันออกมาในระยะค่อนข้างสั้นอยู่
พอสมควรแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะเข้าไปลุยกับหุ้นตัวนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับสำหรับ Britannia นะครับตรงนี้ผมไล่ลงมาเลยเนาะก็จะเห็นภาพชัดเจนนะว่าสำหรับ Britannia ถ้าตรงนี้คือเส้น EMA 200แล้วคุณได้เข้าซื้อตอนที่มันต่ำกว่าเส้น EMA 200ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสสร้างกำไรเกิดขึ้นในรอบนี้1รอบแล้วแน่ๆนะครับในขณะเดียวกันครับช็อตตรงนี้ครับบางคนบอกเฮ้ยฉันเข้าซื้อนะโคชบอลแน่นอนครับถ้าคุณเข้าซื้อก็จะเห็นว่ามันดีดตัวขึ้นไปได้แค่มันไม่ได้ทะลุเส้น EMA 200เท่านั้นบางคนอาจจะรู้สึกเสียดายว่าโอ้โฮมันไหลลงมาเรื่อยๆเลยจนจุดปัจจุบันแน่นอนครับคุณก็ยังมีรอบถัดไปที่ทำให้คุณสามารถเข้าซื้อเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือถ้ามีกำไรคุณจะล็อกกำไรไปก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไรเช่นพอมันจุดเนี้ยถ้าคุณได้โชคดีคุณได้เข้าซื้อแล้วราคามันเกิดร่วงลงมาทะลุตรงเนี้ยคุณก็อาจจะขายออกแถวๆตรงนี้ก็ได้ประมาณ8.70 เนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังมีกำไรเกิดขึ้นบ้างนะไม่ต้องไปเสียดายครับอย่างน้อยก็ยังมีกำไรนะจุดปัจจุบันเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าคุณได้เข้าซื้อรอบแถวๆประมาณ7.30ก็คงเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่สำหรับใครที่ถืออยู่แล้วก็อาจจะต้องลุ้นนิดหนึ่งนะว่าเขาจะสามารถทะลุ8.90ได้หรือเปล่าซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดร่วงลงมาต่ำกว่า8.30ควรเตรียมขายออกเทกำไรไปก่อนนั่นเองก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งครับจากเมื่อสักครู่ผมก็ได้แชร์และแบ่งปันกันไปว่ามกราคมนี้นะครับ3หุ้นที่ผมมองเห็นแบบไวๆที่เรียกได้ว่าราคาก็ถูกนะครับพื้นฐานก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็จ่ายปันผลสูงกว่า 5% นะครับมันก็จะมีหุ้น3ตัวที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์ตรงนี้นะครับลองค่อยๆเอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วตัดสินใจประเมินด้วยตัวคุณกันต่อไปนะครับสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้และชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมอีกสักครั้งผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครนะที่คุณอยากจะเข้าไปร่วมนะครับในห้องเรียนวงในสามารถสมัครเป็น Membership ในช่องทางยูทูบกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่คุณสนใจอยากจะเข้าเรียนสดถามตอบกันสดๆในช่องทาง Zoom นะครับก็เข้าไปจอยกันในห้องลับนักลงทุนนะครับโดยพิมพ์คำว่าห้องลับเข้าไปที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายสุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่ขอให้คุณจดจำเอาไว้ให้ดีครับว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับการที่คุณมีเงินครับจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้มากขึ้นทำให้คนในครอบครัวของคุณมีความสุขได้มากขึ้นและทำให้คนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักครับมีโอกาสในชีวิตของเขาได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม